ในกระบวนการผลิตเนี่ยมันจะมีวิธีการเฉพาะของแบรนด์ที่จะทำให้รสชาติดีดื่มง่ายเพื่อที่จะให้ได้โปรเซสกระบวนการขั้นตอนที่มันเหมาะในการดื่มของเรามากที่สุดสูตรลับเฉพาะตรงนี้ครับที่โรงงานแบรนด์เนี่ยเราทำการบรรจุขวดต่อวันประมาณกี่ขวดครับประมาณ1 ล้านขวดต่อวันเป็นอย่างน้อยมาทัศนศึกษาโรงงานแบรนด์ซุปไก่สกัดครับผมเย้ เรามาถึงจุดที่ใช้พรีเซนเตอร์เปิดรายการแล้วครับครับผมเฮ้ยอเล็กเป็นพรีเซนเตอร์กี่ปีละจะ4 ปีแล้วครับผมแล้วเคยมาโรงงานนี้มาก่อนไหมฮะเคยมารอบหนึ่งนะครับหรือ2 รอบนี่แหละก็มาเพื่อมาทักทายมามอบความสุขให้กับพี่ๆในโรงงานแต่ไม่เคยเข้าไปต้องบอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าอยากจะเห็นขั้นตอนแต่ละอย่างกว่าจะเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างเนี่ยสนใจจริงๆอยากจะไปเห็นอยู่เหมือนกันคำถามแรกก่อนเลยได้ไหมอันนี้อะไรอ่ะต้องบอกเลยว่าไม่รู้ครับ ซึ่งเรามีผู้ที่รู้นะครับก็คือเป็นผู้บริหารของโรงงานที่เราอยู่ที่นี่นะครับก็คือพี่อุ๊ดนะครับผมพี่อุ๊ดครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่อุ๊ดเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับยินดีต้อนรับครับ อันนี้คืออะไรครับพี่วุฒิครับอันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ไก่อ้วนของเราทำไมต้องมีอะครับพี่เพราะว่าโรงงานของเราเนี่ยแบรนด์เนี่ยซุปไก่สกัดเราใช้ไก่เป็นวัตถุดิบนะครับแล้วก็มีอนุสาวรีย์ไก่เพื่อเอาไว้บูชาวัตถุดิบหลักเนาะใช่อย่างแรกที่มาครับเข้ามาเสร็จปุ๊บทุกคนเหมือนกันไหมกลิ่นเข้ามาก่อนเลยกลิ่นซุปไก่แบบเข้ามาเลยอ่ะอันนี้คือกลิ่นอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะฮะที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันครับวันนี้ก็จะได้ดูการผลิตเดี๋ยวเราจะพาไปดูเจาะลึกการผลิตของแบรนด์ทุกกระบวนการเลยนะครับอเล็กยังไม่ได้เข้าไปดูเลยยังไม่เคยครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันแรกเลยอยากดูมากพี่อุ๊ดครับมีตรงไหนร่มๆบ้างไหมครับเรามีข้างในเรามีข้างในร่มๆครับไปข้างในดีกว่าครับไปกันเถอะไปเชิญเลยครับจุดแรกครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ตรงนี้เป็นห้องเย็นที่จะรับไก่จากทางซัพพลายเออร์เข้ามาแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพก่อนเข้าจัดเก็บห้องนี้เย็นมากๆเลยครับอุณหภูมิตรงนี้เท่าไหร่ครับพี่ก็18 องศาครับห้องนี้แล้วอุณหภูมิของไก่ที่เรารับมาไก่ที่รับเข้ามาเนี่ยมีสเปคเข้ามา4 องศาเรารับไก่มาเป็นรถตู้เย็นเมื่อกี้ผมดูในตะกร้าไม่ทันไก่ที่เข้ามาเป็นยังไงครับเป็นชิ้นเป็นตัวเป็นทั้งตัวเลยเหรอครับแล้วก็ตัดแล้วก็เอาเครื่องในออกนะครับใส่ถุงมาจากทางซัพพลายเออร์เมื่อกี้ได้ยินเขาว่าเอาไส้ออกใช่ไม่มีเครื่องในสุดก็จะเป็นแค่ตัวไก่ หัวลงไปไหมครับหัวไม่มีครับมีแต่ตัวแหละเท้าก็ตัดออกครับตัดออกเหมือนกันแล้วเราก็มีทางทีมน้องๆตรวจสอบคุณภาพทุกหลอดที่เข้ามาเพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของเราวันหนึ่งมีรับไก่เข้ามาประมาณกี่ตัวเท่าไหร่ครับ20-30 ตันแล้วแต่ว่าในวันหนึ่งเราต้องใช้การใช้ไก่ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเราจะไม่เอาไก่เข้ามาสต็อกนะครับเราจะเอาไก่เข้ามาพอดีกับการใช้งานในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการวางแผนกับทางผู้ขายเพื่อที่จะนำไก่เข้ามาตรวจสอบคุณภาพเตรียมพร้อมที่จะทำการผลิตแล้วจากตรงนี้ครับรับไก่เขาลากไปตรงนู้นครับไปทำอะไรครับตรงนี้ก็คือเราจะเอาเข้าไปเก็บไว้ก่อนเพื่อที่จะรอแผนการผลิตถ้าถึงแผนการผลิตเสร็จปุ๊บคุณภาพผ่านแล้วก็จะเอาเข้าไปสู่กระบวนการต่อไปแสดงว่าห้องที่อยู่ด้านหลังทางนู้นน่าจะเป็นฟรีเซอร์เลยใช่ไหมใช่ก็จะเป็นห้องเย็นเก็บใช่มีฟรีเซอร์ก็เก็บ4 องศาตามที่ไก่เข้ามาเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ไก่มาทำซุปมันมีประโยชน์แต่วิธีการคัดเลือกไก่ที่ดีสำหรับการทำซุปมันมีไหมครับมีรายละเอียดไหมฮะคือทางไก่เนี่ยเราเอามาจากผู้ผลิตไก่ชั้นนำของประเทศไทยเขาก็จะมีกระบวนการขั้นตอนในการเลี้ยงดูในระบบปิดมีตรวจสอบคุณภาพมีพันธุ์ไก่ที่เหมาะสมต่อไปเราไปไหนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสับไก่เลยครับแล้วก็เตรียมไก่เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการคุกกิ้งต่อไปมาถึงตรงนี้เหมือนจะมีการให้น้ำหรือล้างก่อนล้างเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะชำระคราบต่างๆเบื้องต้นเพื่อที่จะผ่านแล้วก็เข้าเครื่องสับซึ่งสับแล้วออกนี่เลยครับใช่ครับก็คือเราสับพร้อมกระดูกพร้อมโครงหมดเลยใช่ครับสับเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้มันมีพื้นผิวในการต้มที่มากขึ้นพวกโปรตีนพวกอะไรต่างๆก็จะถูกสับเป็นชิ้นๆแล้วก็เข้าในหม้อเพื่อที่จะพร้อมในกระบวนการต่อไปแสดงว่าเราก็ต้องการคุณค่าจากตัวกระดูกด้วยใช่เราก็จะมีครบคุณค่าสารอาหารของไก่ทั้งตัวแคลเซียมมาหมดก็จะใส่ลงในตะกร้าอย่างนี้ประมาณ600 กิโลต่อ1ตะกร้าโอ้แล้ว600 กิโลนี่มีคนยกไหวเหรอครับเรามีเครื่องจักรในการช่วยยกครับในตะกร้าครับมันเหมือนจะมีใบพัดอยู่ใช่เดี๋ยวพอเข้าไปในหม้อเนี่ยหม้อมันก็จะมีมอเตอร์ในการหมุนทำให้ขยับไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆในการต้มให้มันเข้ากันกับน้ำเดี๋ยวนะไอ้แทงพวกนี้คือที่อันนี้คือหม้อเหรอครับ1 หม้อต้มไก่1 ตะกร้าก็คือ1 หม้อที่เราจะใส่เข้าไปอย่างเงี้ยครับใช้ไก่ต่อ1 หม้อเท่าไหร่ครับ600 กิโล600 กิโลใช่แล้วก็กี่หม้อก็คูณกันเข้าไปครับต่อวันการต้ม1 ครั้งนะครับเราต้องต้มนานประมาณเท่าไหร่ครับพี่ให้เดา6-8ป่ะครับ
8 10 แล้วกันครับ 10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงครับ ก็คือเราใส่เข้าไปแล้วก็ ใช่ ทิ้งไว้ในนี้ 10 ชั่วโมง ใส่เข้าไปปิดฝาอัดความดันต้มอย่างเงี้ยรวมกัน2 รอบเนี่ย10 ชั่วโมง อ๋อ รอบละ 5 ชั่วโมง ประมาณนั้นโดยประมาณ แต่ด้วยความที่มันเป็นหม้อความดันนะครับพี่ ใช่ครับ ผลลัพธ์ในการต้มอ่ะมันก็น่าจะเหมือนกับไก่ที่ต้มมาเกิน 10 ชั่วโมง ใช่เพราะว่าเราใช้หม้อความดันในอุณหภูมิที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราคือเราต้องการ extract เอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์จากไก่ออกมาจากเนื้อไก่ทุกอนูเลย ลงมาสู่ในน้ำซุปของเรา แล้วที่บอกว่าความร้อนเนี่ยมันร้อนประมาณเท่าไหร่ครับพี่ ประมาณ 120 องศาครับ การต้มในอุณหภูมิสูงเป็นเวลานานเนี่ยนะครับ จะทำให้เราสามารถสกัดโปรตีนออกมาได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันอยู่ในรูปแบบของฟอร์มที่เราสามารถดูดซึมได้เลย แล้วก็ไม่มีเชื้อเจือปน เพราะเราใช้ความร้อนสูงมากในการต้ม ผมได้กลิ่นหอมเยอะมากเลยอ่ะขั้นตอนนี้เรามีการปรุงอะไรยังครับ ยังครับ นี่คือไก่ผสมน้ำแล้วก็คลุก ไอ้ที่เรากลิ่นหอมๆแบบเนี้ยเหมือนซุปไก่เลยนะ ล้วนๆ ที่อยากจะกินเลยอ่ะ ไก่ที่อยู่ในขวดเนี่ย 99.9 เคียว ก็แค่ไก่กับน้ำซุปนั่นเอง ไม่ได้ ไม่ ใส่ ได้มี อะไรลงไปเลย สารปรุงในซุปไก่สกัด มาถึงคำถามที่หลาย ๆ คนน่าจะอยากรู้ พี่ครับ ครับ เวลาเราต้มไก่แล้วพี่ได้น้ำซุปไปแล้ว เนื้อไก่นะครับ พี่เอาไปทำอะไรครับ ก็เนื้อไก่เนี่ยเราก็ขายออกไปทำเป็นประโยชน์นะครับ ก็แล้วแต่ว่าทางผู้ที่รับซื้อเนี่ยเขาสามารถจะเอาไปทำอะไรได้ ก็จะทำเป็นอย่างอื่น แปรรูปเป็นบายโปรดักต์ของไก่ แต่ว่าไก่ที่ออกมาเนี่ยก็คือเป็นไก่ที่มีคุณค่าก็คือเป็นเนื้อไก่ที่ถูกต้มจนเปื่อยยุ่ยแหละ เอ๊ะแล้วเวลาพอเราต้มเสร็จแบบเนี้ย10 ชั่วโมงแล้วอ่ะขั้นตอนมันไปต่อต้องมีดูดไปยังไงหรือ ใช่ มันก็พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นน้ำแล้วก็จะมีปั๊มนะครับที่จะเอาน้ำสต๊อกอะน้ำต้มอะครับออกไปผ่านท่อ เพราะเราเห็นว่าทั้งหมดเป็นท่อหม มั ด น แล้ว มีท่อระบบท่อต่างๆ ที่มันมีอยู่ เราก็จะเอาเข้าไปเป็นอยู่ในบัฟเฟอร์แทงแล้วก็ผ่านไปกระบวนการโปรเซสต่อไปเรื่อย ตัวเนื้อไก่ที่เหลือก็คือจะยังอยู่ ๆ ใช่เขาก็จะเอาเนื้อไก่ออก แล้วก็เอาเนื้อไก่ตัวใหม่เข้าไปแทน เราไปดู กระบวนการต่อไปโอเคเชิญเลยครับก็อันนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนต่อไป จะสังเกตว่าตอนที่เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆของการต้มไก่นะครับพอตรงเนี้ยกลิ่นมันจะคล้ายๆกับแบรนด์มากขึ้นละกลิ่นมันจะเข้มข้นหอมมากขึ้น อันนี้เป็นกระบวนการต่อมาจากการต้มที่เราได้น้ำสต๊อกออกมาแล้วก็จะมาสู่ห้องนี้ หลังจากที่เราต้มจากคุกเกอร์นะครับมันจะมาเก็บไว้ที่บัฟเฟอร์แทงตรงนี้เดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยทำการเปิดสุ่มให้ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง หลังจากต้มมาแล้ว10 ชั่วโมง หลังจากต้องรับ10 ชั่วโมงหน้าตาเป็นไง แบบนี้ แบบนี้เลยปก แล้วเรา ติ มี จะไม่ค่อยมีคน เพื่ เห็ อน เช็คอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นแซมปิ้งวาล์วเพราะว่าทุกขั้นตอนเราจะมีพนักงานเอาสุ่มไปตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน โอเค ขออนุญาตนะครับ ครับอ่ะ โคตรหอม หิว หิวเหมือนอยู่โต๊ะจีน พี่อุ๊ดครับ ครับ ลองเสนอเข้าผู้บริหารไอ้ตัวเนี้ยผมว่าขายได้ เอาจริง พอเราต้มไก่ออกมาเนี่ยครับไก่ที่เราเอ็กแทรออกมาเนี่ยมันจะได้มาทั้งไขมันที่ออกมาจากตัวไก่ แต่ไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับเราต้องการเอาไขมันออกเพราะฉะนั้นกระบวนการต่อไปของเราคือเอาน้ำซุปที่ได้มาเนี่ยแยกไขมันออกเราเรียก fat separation อันนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเราอยากรู้จังเลยว่าในไซส์ขนาดเนี้ยเวลาเขาแยกไขมันยังไง บ้านเราต้มซุปทำไงแยกไขมัน ช้อน ช้อน ค่อยๆยก แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับที่เนี้ยครับ สเกลเราจะใหญ่กว่าช้อนนิดนึงเราใช้ทัพพี มาแล้ว แล้วผมชอบหน้าอเล็กคือแบบ อะไรตามเราได้ ก็คือมันจะมีเป็นเครื่องเหวี่ยง เพราะว่าไขมันเนี่ยมันจะหนักกว่าน้ำเวลาเราต้มไขมันมันจะลอยใช่ไหมเราเอาเข้าเครื่องเหวี่ยงมันจะมี2เครื่องนะครับด้านหลังก็คือพอเข้าเครื่องเหวี่ยงด้วยความเร็วแรงหนีศูนย์ออกไปน้ำก็จะออกไปตรงกลางไขมันก็จะถูกเหวี่ยงออกมานะอันนี้เป็นเทคนิคก็จะเหลือแค่น้ำซุปไก่ที่มีแต่คุณค่าไม่มีไขมันในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราใช้มาเนี่ยก็คือมันเป็นตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้ในกระบวนการขั้นตอนทุกส่วน ตั้งแต่การสับเพื่อที่จะให้ชิ้นเล็กลงเบรกอนุมูลทำให้มีเปปไทด์ที่สั้นลงนะต้มไก่ extraction ได้น้ำซุปออกมา แล้วก็จนถึงกระบวนการแยกไขมันนะครับ คือถ้าเรานึกถึงซุปไก่เนี่ยปกติมันจะมีความมันใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดอ่ะมันจะค่อนข้างเคลียร์มากๆ เรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยนำเข้ามาแล้วก็มีการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน พร้อมทั้งเราสามารถที่จะเอาไขมันที่เราคิดว่าเราไม่ต้องการจากการต้มซุปเนี่ยออกไปเพื่อเวลาเราบริโภคเนี่ยชัวร์ว่าไขมันไม่มี เราไปดูอะไรกันต่อครับพี่ หลังจากที่เราเอาไขมันออกแล้ว ตอนนี้เราจะได้ซุปไก่แต่ยังไม่เข้มข้นของเราเนี่ยบอกว่าซุปไก่สกัดเข้มข้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเข้มข้นขึ้น วิธีการทำให้มันเข้มข้นขึ้น คือเราจะ evaporation เอาน้ำที่เราใส่เข้าไป เราจะเอาน้ำออก เพื่อที่จะให้ซุปไก่เนี่ยมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะเราจะน้ำออกให้ประมาณ4 เท่า เจ้าเครื่องเหวี่ยงไขมันเมื่อกี้
ที่พี่อู๊ดพูดถึงคือตู้ไหนครับนี่เหรอครับ ดีเครื่องเหวี่ยงนี่ อ๋อเครื่องเล็กๆนี่เหรอครับ ใช่ มันเป็นเหมือนโคนเห็นไหมมันจะเหวี่ยง แล้วก็เซปเปอเรตเอาน้ำซุปออก ไขมันก็ออกข้างล่าง เพราะไขมันจะหนักกว่ามันจะตกอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็จะเหวี่ยงออกไป แสดงว่าการเหวี่ยงมันค่อนข้างแรงพอสมควร เร็วมาก เร็วขนาดไหนครับพี่ ก็เกินเลดไลน์ครับ ประมาณ 7,000 รอบ 7,000 รอบต่อนาที ต่อนาที น้ำมันก็จะตกลงข้างล่าง เพราะเหวี่ยงเนี่ยคือน้ำมันจะเบากว่า มันจะออกข้างนอกตามเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ใส่ถังอะน้ำมันจะวิ่งไปแต่ไอ้ของหนักมันอยู่ตรงกลางมันจะลงไปข้างล่าง โอเค น้ำมันไม่ได้ลงข้างล่าง น้ำดีไม่ได้ออกข้างบน หลังจากที่เราได้น้ำซุปไก่ทำให้มันเข้มข้นเราก็จะมาชุดนี้เรียกว่า evaporator มันจะเป็นการแยกเอาน้ำออกภายใต้สภาวะสูญญากาศ น้ำเนี่ยพอผ่านเข้าไปข้างในเนี่ยจุดเดือดมันจะต่างกันกับน้ำซุปพอไปอยู่ในภาวะความดัน มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันระเหยออกไปน้ำซุปมันจะยังอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงเอาน้ำออกไปได้เรื่อยๆ ภายใต้เครื่องนี้ จนถึงขั้นที่เราต้องการว่าความเข้มข้นที่เราต้องการเราถึงจะปล่อยไปในโปรเซสต่อไป เวลาเราส่งมาตรงนี้ครับ เราทำเป็นรอบๆ หรือว่าปล่อยผ่านเป็น ใช่ ยังไงครับ เราทำเป็นรอบๆครับก็คือประมาณถังหนึ่งก็ประมาณ 5,000 ลิตรที่เราส่งมาแล้วก็จะทำออกมาเป็นชุดๆเพื่อที่จะได้น้ำซุปออกไป 5,000 ลิตรที่ว่าเนี่ยครับพอน้ำระเหยไปเหลือประมาณเท่าไหร่อะ ก็จะเหลือประมาณ1 ใน 4 พันกว่าลิตร 25% ใช่ 5,000 ลิตรก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก 1,250 ประมาณนั้น ครับผม ตรงนี้ใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับพี่ ก็อยู่ตรงนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงจุดๆนี้นะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ขบวนการนี้ยังได้แค่ซุปไก่ที่มีความเข้มข้นสูงอยู่ ฮะ เรายังมีขบวนการต่อไปอีกทำให้มันเยี่ยมกว่านี้อีก อ้าว พี่ครับ ไปทางไหน ไป ครับ ต่อเลยครับ ไปเลยครับ แค่นี้เหรอครับ ใช่ครับฟิลเตอร์เพรสเป็นแผ่นกรอง แล้วก็เรา ที่อั อั ด ดมันไว้ อัดน้ำผ่า ใช่ น อัดน้ำผ่านเลย คือตอนนี้น้ำซุปไก่ที่เราได้เนี่ยมีความเข้มข้นสูงมากแล้วนะครับ แต่เราต้องการให้มันเคลียร์ให้มันใส ให้มันไม่มีสิ่งปลอมปนใด ๆ ที่ติดอยู่ในนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะผ่านขั้นตอนสุดท้ายของเราเนี่ยคือการกรอง จะมีการกรอง2 ครั้งกรองหยาบกรองละเอียด เพื่อที่ให้มั่นใจว่าน้ำซุปที่ออกมาจากกระบวนการหลังการกรองแล้วเนี่ยใส ใส่ทิ้ง ใช่ ไม่มีสารสิ่งใด ๆ ที่อยู่ในซุปไก่ของเราละ ยกเว้นของดีที่เราต้องการให้มันอยู่ เพราะว่าถ้าดูตรงนู้นเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นสีเหมือนขาวขุ่นๆจะเรียกว่าสีอะไรดีอะเหมือนน้ำซุปทงคตสึอะครับ ไอ้ที่เราเห็นขาวๆเนี่ยมันคือไขมัน พอเราไขมันออกปุ๊บน้ำมันก็จะออกมาเป็นน้ำสต๊อกดำๆนิดๆแล้วพอเข้มข้นขึ้นมันก็จะริ่มเข้มมากขึ้น พอผ่านการกรองมันก็จะเกือบเหมือนกับน้ำซุปไก่ที่อยู่ในขวดเลย เดี๋ยวนะครับ สีนั้นอ่ะเป็นสีของเขาเองเลย ของเขาเองเลย หลังจากกรองเสร็จปั๊บไปไหนต่อครับพี่ ก็หลังจากที่กรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บเข้าบัฟเฟอร์แทงเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการบรรจุขวดละ อ๋อ บัฟเฟอร์ก็เหมือนถังพัก ใช่ถังพัก อันนี้คือเป็นน้ำซุปที่เราพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการบรรจุละ ถ้าอย่างแบบว่าเราแบบมันจะมีการปรับรสชาติให้ดื่มง่ายขึ้น ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโจทย์อย่างเงี้ยมันต้องตั้งแต่ต้นจน ตั้ง จ แต่ บ ต้น เปลี่ยน ใช่ ทุกขั้นตอนมาหมดเลยอย่างเงี้ย กระบวนในกระบวนการผลิตเนี่ยมันจะมีวิธีการเฉพาะของแบรนด์ที่จะทำให้รสชาติดีดื่มง่ายอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นในกระบวนการผลิตแต่ละขั้นตอน ซึ่งเราเดินผ่านมันมาแล้วเหรอครับ ใช่ใช่เป็นการปรับพารามิเตอร์ในการควบคุมของเรา สูตรลับเฉพาะ ผมเข้าใจมาตลอดว่าการปรับรสชาติคือ เติมอะไร ทำซุปสจแล้ว ลงไป เติมอะไรลงไป ไม่ใช่นะคือ ตั้ ป ง รับ แต่เดิน ขั้ตอ มา กรทำ นี่เห็นเติมอะไรยังฮะ ยังครับ ยังครับ ไม่มีเติมครับ ไก่ตัวล้วนๆ ออกมาต้ม extraction แล้วก็ผ่านกระบวนการออกมาจนเป็นน้ำซุปไก่ เหมือนเราเปลี่ยนสูตรการคำนวณการ extract filter ใช่ เรื่อยๆ ใช่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆให้มัน อุณหภูมิ ในที่สุดมันก็จะเป็นรสชาติ ใช่ครับผม ไม่มีการปรุงอะไรเพิ่ม ไม่มี ด้ การปรุง ใส่คุณค่าสารอาหารไม่เพิ่มไก่เพียวๆซุปเพียว ใช่ครับ อย่างบางที่เขาจะมีเหมือนเป็น flavor room ของเขาใช่ไหมครับ เออ ที่แบบรสชาติมันอยู่ในห้องนี้ อันนี้คือไม่ใช่เล ใช่ ย ถ้าซุปไก่ออริจินอลนี่คือซุปไก่ออริจินอลเลยครับ ๆแล้วมันเป็นเหตุผลนะที่ทำให้ตอนแรกคนอาจจะบอกว่าทำไมเวลาดื่มแล้วมันเป็นยังไง แต่เพราะเขาเป็นซุปไก่ที่มันมีคุณค่าจริงแล้วแถมตอนนี้มีการปรับรสด้วยล่าสุดได้ดื่มมันดื่มง่ายขึ้น คือเราเข้าใจในกระบวนการผลิตของมัน เรารู้ว่าพารามิเตอร์ตัวไหนเนี่ยที่มันจะทำให้มีผลต่อรสชาติต่ออะไร แล้วก็เรามีการสุ่มตัวอย่างเพื่อที่จะเก็บเข้าไปตรวจสอบคุณภาพนะครับ ซึ่งเราอ่ะมี Certified Lab ของเราในการตรวจสอบสำหรับเช็ค Key Marker ทุกอย่าง โดยเฉพาะคาโนซีนซึ่งเป็นตัวหลักของเรา ซึ่งเป็นไดเพปไทด์ขนาดเล็กทำให้สมองและร่างกายของเราเนี่ยสามารถนำไปดูดซึมใช้งานได้อย่างรวดเร็วภายใน 15 นาที แสดงว่าตั้งแต่แรกที่เราดื่มแบรนด์มาตั้งแต่เด็กๆจนถึงตอนนี้เนี่ยรสชาติเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อย ก็ตามลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็คือเราก็ได้รับฟีดแบ็กจากลูกค้านะครับเพราะตอนแรกอาจจะดื่มยากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีการวิจัยและพัฒนา เพราะว่า
แบรนด์ก็มีแลบวิจัยและพัฒนาตอนแรกตั้งอยู่ที่สิงคโปร์นะครับตอนนี้เขาก็พัฒนาวิจัยอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ได้โปรเซสกระบวนการขั้นตอนที่มันเหมาะในการดื่มของเรามากที่สุดก็จะมีการเพิ่มไก่เพิ่มจำนวนอกไก่เพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ได้สารอาหารให้มันมีคุณค่าเข้มข้นตามที่เราต้องการ จากหม้อทั้งหมดที่เมื่อกี้เราเห็นมาครับเรามาดูดีกว่าว่าแต่ละขั้นตอนมันพัฒนาเป็นไงบ้าง ก็เริ่มจากทางคุกกิ้งมาจนถึงฟิลเตชันนะครับจากที่เราต้มไก่ในห้องได้ออกมาเป็นน้ำซุปเนี่ยนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือคุกกิ้งโปรเซสก็จะมีทั้งชั้นไขมันแล้วก็ทั้งน้ำซุปอยู่รวมกันพอดีเราเตรียมไว้มันก็จะเห็นการแยกชั้นชัดเจน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแยกเอาไขมันออกใช่ไหมครับที่เราพูดก็คือ fat separation พอแยกไขมันออกก็สังเกตว่าไอ้ไขมันที่มันขาวๆที่มันอยู่เนี่ยมันจะถูกแยกออกไปละมันก็จะเริ่มเห็นเป็นน้ำซุปที่มีความเคลียร์ขึ้นมาทันทีนะครับพอจากน้ำซุปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะผ่านกระบวนการ evaporation นะครับทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นพอเข้มข้นมากขึ้นก็สังเกตว่ามันก็จะเริ่มเข้มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย1 คันพอเอาไปกระบวนการกรองแต่ก็ยังสังเกตว่ามันก็ยังมีพาร์ติเคิลอะไรที่อยู่ในน้ำซุปอยู่พอเราไปกระบวนการกรองขั้นสุดท้ายเนี่ยสังเกตว่าพอเอากรองพาร์ติเคิลออกทั้งหมดอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำซุปไก่ที่เราพร้อมที่จะบรรจุขวดเรียบร้อยละ ผมถามพวกคุณหน่อยดิมีใครคิดเหมือนผมบ้างไหมตอนแรกผมเข้าใจว่าซุปไก่เนี่ยมันคือตัวเนี้ย แบบนี้ใช่ไหม แล้วเติมคุณค่าทางสารอาหารลงไป ใช่ แล้วสีจนเป็นอัน แต่ง นู้น สีแต่งอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆนี่คือสีเขาเองหมด อันนี้คือสีของเขาเองหมดเลย natural 100% ไม่ได้มีสารปรุงแต่งใดๆ ก็คือจากน้ำซุปออกมาจนกรองสำเร็จออกมาเป็นซุปไก่เลย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมต้องทำซุปสีดำมันเป็นสีของมันเอง มันเป็นสีของมันเอง เสร็จแล้วเราไปดูอะไรกันต่อครับพี่ เราก็จะไปดูกระบวนการบรรจุขวดแล้วครับ ไปครับ มา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องบรรจุผลิตภัณฑ์แล้วครับ น้ำซุปมาทางไหนครับ มาจากทางท่อครับแถวๆนั้นใช่ตรงเนี้ยเป็นขวดเปล่าแล้วฝามาจากข้างบนนู้น อ๋อได้ไงฝา แล้วตรงเนี้ยมาปิดทีหนึ่งใช่ไหมครับฝาเนี่ยมันเป็นฝาเฉพาะของแบรนด์เลยนะครับเราออกแบบฝาเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเป็นสูญญากาศพอเราปิดบรรจุเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ความร้อนนะครับทำให้เกิดสูญญากาศในขวดฝามันก็จะถูกแนบปิดสนิทเวลาเราเปิดก็จะมีเสียงดังแกรก ทำไมต้องทำให้ในขวดเป็นสูญญากาศด้วยครับ เพื่อที่จะมั่นใจว่าเราปลอดเชื้อไม่มีอากาศไหลเข้าไปในขวดครับ ตรงเนี้ยครับที่โรงงานแบรนด์เนี่ยเราทำการบรรจุขวดต่อวันประมาณกี่ขวดครับ ประมาณ 1 ล้านขวดต่อวันเป็นอย่างน้อย อันนี้แค่ส่งในประเทศหรือไปต่างประเทศด้วยครับ ส่วนใหญ่จะส่งในประเทศครับมีต่างประเทศบ้างเล็กน้อย ทำไมแบรนด์ถึงเลือกใช้เป็นขวดแก้วในการบรรจุครับ เพราะว่าเราใช้วิธีการฆ่าเชื้อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยขวดแก้วเนี่ยน่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการใช้บรรจุซุปไก่แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูง เห็นบอกว่าใช้ความร้อนสูงตรงเนี้ยสูงแค่ไหนครับ ในการฆ่าเชื้อเนี่ยเราใช้ความร้อน 120 องศา ในการฆ่าเชื้อ ในการบรรจุนี่จะอยู่ประมาณ 80 องศา โอ้แสดงว่าตอนบรรจุมันอุ่นอยู่ ใช่ถูกต้องครับ ก็คือฆ่าเชื้อแล้วก็ตามลายนี้ไปปิดฝาเลย ใช่ครับแล้วก็ปิดฝาพอปิดฝาเสร็จก็คือมั่นใจว่าไม่มีอากาศอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ฆ่าเชื้อ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเชื้อหลงเหลืออยู่ในขวด ซึ่งตรงนี้ก็พยายามเป็นระบบปิดหมดเลย ใช่ พยายาม ถูกต้อง ดูจะมีปิดทุกอย่างฟรี ใช่ แล้วก็เดี๋ยวไปกระบวนการต่อไปคือกระบวนการฆ่าเชื้อเลยครับ ฆ่าเชื้อขวดเหรอครับ ฆ่าเชื้อทั้งหมดเลยครับ ฆ่าเชื้ออีก1 รอบ 1 รอบ โอเคไป หลังจากที่กระบวนการบรรจุเสร็จเรียบร้อยนะครับผลิตภัณฑ์น่ะก็จะเอาเข้ามาถือที่ห้องนี้นะครับเพื่อที่จะเอาขวดที่บรรจุเสร็จแล้วใส่ลงในตะกร้าเรียงเป็นชั้นๆแล้วหลังจากตะกร้าเสร็จเนี่ยก็จะมีเครื่องอัตโนมัติในการนำตะกร้าเนี่ยวิ่งเข้าไปสู่หม้อสเตอร์ไลน์นะครับ ซึ่งคือเจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับก็คือจะเรียงลงไปในตะกร้า แล้วก็จะวิ่งอัตโนมัติเข้าไปในรีทอร์ดเป็นตะกร้าสแตนเลสเหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไม่เรียกว่าตะกร้าแล้วกันเรียกว่าถังยักษ์แล้วกัน มันดูเป็นถังใหญ่ๆสีโอ้โหใหญ่เลย ตรงนี้ใส่ได้ทีละกี่ขวดครับพี่ ก็ใส่ได้ประมาณ 6-7,000 ขวดต่อตะกร้า แล้วก็ 4 ตะกร้าเข้าไปในรีทอร์ดนะครับในแต่ละ 1 รอบ เพื่อที่ทำการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูงแล้วก็เวลา หลังจากฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเอาขวดออกจากตะกร้า เพื่อส่งเข้าสู่กระบวนการติดฉลากแล้วก็บรรจุลงกล่องอีกครั้งหนึ่งอันนี้เสร็จแล้วเป็นกระบวนการอัตโนมัติจะสังเกตว่าจะไม่มีคนเข้าไปอยู่ข้างในโอ้อันนี่อะไรครับก็พอเสร็จปุ๊บรถรางมันก็จะมารับตะกร้าออกมาจากรีทอร์ด อันนี้คือเป็นระบบโฟลว์ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับอัตโนมัติทั้งหมดเลย ผมสงสัยอยู่ในใจตั้งแต่แรกว่าไอ้ตะกร้าที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันจะถูกดันเข้าไปในเครื่องนั้นยังไงเนี่ยเจ้ารางอันนี้ที่สไลด์มาเนี่ยเป็นตัวตอบคำถามจบแล้ว ก็คือรับมาจากตรงนี้ แล้วก็น่าจะไปส่งอีกรางหนึ่งตรงนี้ ก็คือมันเข้ามันออกทางเดียวกันนี่แหละนะครับมันปิดเข้าไปปิดฆ่าเชื้อพอถึงเวลาปุ๊บตามรอบมันก็ออกมา ไอ้ที่ออกมาเนี่ยตอนนี้ก็คือยังมีขวดอยู่ ข้างในเต็มไปด้วยขวดฆ่าเชื้อเรียบร้อย ใส่มาตรงนี้ ครับผมแล้วก็เอาออกจากตะกร้าเพื่อที่จะสู่กระบวนการต่อไป อ่ะ
ต่อไปครับพี่ ไปกระบวนการติดฉลากแล้วก็บรรจุลงกล่องเลยครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องติดฉลากนะครับ หลังจากที่เราฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขวดที่ฆ่าเชื้อก็จะถูกส่งมาตามสายพาน แล้วก็ส่งมาแล้วก็จะมีฉลากติดกาวแล้วก็ปิดบนเครื่อง ติดเสร็จแล้วก็จะมีการตรวจสอบด้วยกล้องแต่ละชิ้น ทุกขวดก็จะมีการตรวจสอบว่าการติดตั้งสมบูรณ์ตรงได้ตามมาตรฐานครับ อันนี้มันจะมีกล้องในการที่จะตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกปิดฝาอย่างสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เราจะมีกล้องตรวจสอบ ถ้าผลิตภัณฑ์เนี่ยปิดอย่างสมบูรณ์เนี่ยตัวฝาเนี่ยมันจะถูกกดลงไป กล้องมันจะดูแล้วมันก็จะปล่อยผ่าน แต่ถ้าสมมุติว่าฝาปิดไม่สมบูรณ์กล้องพอมองเห็นปุ๊บมันก็จะดีดออกมา แปลว่าฝาอันนั้นปิดไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นเพราะว่าขวดมีตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะตามหลักแล้วถ้าเป็นสุญญากาศมันควรจะบุ๊บลงไป มันต้อง ถูกไห ปิด ครับมันต้องดูดลงไป สนิทสมบูรณ์ใช่ ถ้ามันเผยปุ๊บขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันไม่แน่น แปลว่าอาจจะมีอากาศรั่วเข้าไปได้ละนะครับแปลว่าอันนั้นไม่ผ่านคุณภาพเราก็จะเอาออกเลย ซึ่งจริงๆ เอกลักษณ์ของแบรนด์ซุปไก่สกัดที่ทุกคนก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราเปิดก๊อกมันจะมีเสียงแบบป๊อปอัพขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวฝาเนี่ยก็จะเป็นสูญอากาศอย่างนี้นี่เอง แสดงว่าทุกขวดจากที่นี่เปิดปุ๊บมีเสียงแกรกเลย ถูกต้องครับ มั่นใจได้ว่า 100% ทุกขวดที่ผ่านจากที่นี่เนี่ยซีลสนิท 100% ยังไงลองซื้อไปแกรกกันดูนะว่าเสียงมันเพราะแค่ไหนโอเค ไปต่อเลยครับ ไปต่อครับ จริงเข้ามาเป็นแผ่นอย่างนี้เลย ใช่จากกระดาษแบนๆกลายมาเป็นขึ้นรูปกล่องดูเพลินมาก มันก็จะพับซ้ายพับขวา แล้วก็สอดลิ้นเข้าไป แล้วก็ขวดเข้ามา แล้วก็ดันขวดเข้าปิด แล้วปิดตู ตู ด ดใช่ อันนี้ขวดเข้าแล้วแล้วก็ไปต่อ ก็หลังจากใส่กล่องเป็นกล่องเล็กแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เอากล่องเล็กมาใส่เป็นกล่องโหล พอใส่กล่องโหลเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปกระบวนการต่อไปเลยฮะ พี่วุฒิครับตรงนี้ครับเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับเครื่องจักรแบบดูใหม่ ใช่ เราใช้โรบอทในการที่จะจับกล่องลงไปในกล่อง เพราะว่าส่วนนี้มันมีน้ำหนักเยอะด้วยป่ะครับก็ ใช่ เลยเลือก ใช่ ใช้โรบอท น้ำหนักก็เยอะด้วยครับ แล้วเราต้องการเพื่อที่จะใช้เครื่องจักรทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เจ้าเสียงจิ้วๆตรงนี้คืออะไรครับ ก็เป็นเสียงลมนะครับ เป็นนิวเมติกที่ใช้ในการทำงานเปิดปิดวาล์ว พอเห็นเป็นโหล 12 เนี่ยเหมือนกับมันจะใส่ในลังที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ใช่ ก็จะแล้วแต่ว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างขนาดลังก็จะไม่เท่ากัน เราก็จะมีตั้งแต่ขวด 12 ขวด 6 ขวด 15 แล้วแต่ อ๋อมีหลาย ไซส์ ซึ่งก็แล้วแต่ว่า แล้ว ปลาย แต่ ทาง ว่า เป็นแบบไหน ใช่ ถูกต้องว่าเราจะขายไปที่ไหนยังไง หลังจากนั้นก็จะเป็นโรบอทอีกอันนึงอันนี้สุดท้ายละเรียงลงบนพาเลตแล้วก็ใช้เครื่องพันเพื่อที่จะส่งเข้าแวร์เฮาส์ละ เอ้าหลังจากที่ได้ดูมาตลอดออกมาเป็นนี่เรียบร้อยแล้ว ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดหลายๆ สูตรนะครับ อย่างเนี้ยครับก็จะเป็นแบรนด์จูเนียร์เด็กๆ เนี่ยจะชอบนะครับ จะทานง่ายนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมานะครับ ก็คือเป็นแบรนด์จูเนียร์ที่เพิ่มนมเข้าไปด้วย อันเนี้ยจะเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดที่ผมกินอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ที่พี่ๆ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นรสกลมกล่อม เป็นรสชาติที่เบาลงมาจากตัวดั้งเดิมของเขานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดที่ผสมสมุนไพร มี 3 สูตรด้วยกันครับผม โอ้โห เยอะมาก เราเริ่มจากอะไรกันก่อนดี ผมว่าเรามาจากนี้เลยดีกว่านะครับ อ่า แบรนด์ซุปไก่ โอเค สกัดต้นตำรับของเรานะครับ เป็นออริจินอลซึ่งจริง ๆ แล้วอะครับผมก็แนะนำเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราจะดื่มอะครับเราควรที่จะไปแบบแช่เย็นสักนิดหนึ่งมันจะทำให้ทานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาลงมันก็จะปรื๊ดทีเดียวเลยนะครับผม อืม ครับครับเสียงกรุ๊ปนะครับนี่คือเสียงป๊อปอัพใช่ไหมครับ ขัดจังหวะระหว่างเขาพูดอยู่เปาะ นี่คือตัวแทนของคนที่มีเขาเรียกติดตู้เย็นติดบ้านไว้ มี คุณดื่มใช่ป่ะคุณดื่ม ผม ทุกวัน ดื่ ใช่ ม ไหม ผมดื่มครับ เพราะว่าจริง ๆ บางทีอะนอกจากแบบเย็นนะบางทีผมเอาไปทำให้มันร้อนอุ่นแล้วกินแบบเหมือนกินซุปตอนเช้า อ๋อเหรอ ก็มี เฮ้ย นี่คือคนแรกในชีวิตเลยนะที่ได้ยินว่ากินแบรนด์แบบร้อน เมียทำให้กิน ก็เลยกินอย่างนั้นมา ว่ะ แต่จะว่าไปเราก็ไม่เคยต้มกินร้อนๆเหมือนกันนะว่าเพราะมันคือซุปอะเนาะก็น่าสนใจ ต้มได้ไหมพี่อุ๊ด ได้ครับ อุ่นได้เนาะ อุ่นได้ครับ เฮ้ยเป็นวิธีการที่ดีมากครับหลายๆคนบางทีพูดกันตามตรง พอเป็นซุปไก่สกัดเขาจะมีอาการแบบบางคนแบบปลาแรมหน่อยบางคนเนี้ย ครับ พอต้มร้อนๆปุ๊บดีเหมือนกันนะ จริงๆ ใส่อาหารก็ได้ครับใส่อาหารกินตอนเช้าอะไรเงี้ย เอาไปปรุงด้วยอย่าง ใช่ เงี้ยเหรอ ไปปรุงด้วยครับ เหมือนเราอยากที่จะแบบว่าเหมือนได้คุณสมบัติของเขา แต่ว่าลูกๆของเราอาจจะแบบทานยากเงี้ยเราก็แบบใส่อาหารเช้าเข้าไปได้ ใส่โจ๊กใส่อะไรเงี้ยสามารถทำได้ เฮ้ย อ่านข้างขวดเขาบอกว่าซุปไก่สกัด 99.7% และมีสีธรรมชาติวงเล็บคาราเมล แสดงว่าไอ้ 0.3 คือสีคาราเมลใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราใช้คาราเมลเป็นสีธรรมชาติในการปรับสีให้ทุกขวดมีสีที่เท่ากัน เพราะว่าเราต้มมาจากไก่ ซึ่งมันอาจจะมีสีที่ต่างกันเล็ก ๆ น้อย ให้ทุกแบตชมี ทำให้ สีเท่ากัน ๆ ใช่ถูกต้องครับผม แต่ว่าจริง ๆ ตรงนี้น่าจะมีคำเตือนนิดหน่อยนะครับผมเคยได้ยินมาว่าห้ามดื่มเกินมา2 ขวด บทสังเกตคำเตือนบนอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ จริงๆ ไม่ใช่ครับ ดื่มได้ครับดื่มได้แบบดื่มได้วันละหลายๆ ขวดเลยครับ แล้วก็ถ้าเราดื่มนานๆเข้าเนี่ยเราจะยิ่งเห็นผลของเขา แต่ผมรับรู้มาเนี่ยคือถ้ากิน 2 แบรนด์ใช่ป่ะมันเท่า 1 กลมเดี๋ยวมันจะเมา ใช่ ไม่ใช่พี่
อุ้ย ของดี นี่คือตัวอย่างของคนที่ติดบ้านทุกวันเห็นไหมสมองก็จะวายนิดนึง แต่ว่าถ้ากิน 2 แบรนด์แล้วเช้ารุ่งขึ้นน่ะกินแบรนด์ซุปไก่สกัดตามไปก็จะช่วยได้นะครับเพราะว่าใช่เพราะเขาจะช่วยแบบเวลาเรามีความล้าอย่างเงี้ยหรือว่าสมองหรือหัวของเรารู้สึกล้ารู้สึกแบบอ่อนแรงเนี่ยกินแบรนด์ซุปไก่สกัดก็จะช่วยในออกซิเจนโฟลว์ตรงนี้ได้ จริง เพราะว่าตอนแรกคุณรู้ไหมโนมันเอลตอนแรกก่อนกินแบรนด์ซุปไก่สกัดเพลงไม่ดังนะ โอ้พอกินแล้วดังเหรอ เพลงไม่ดังเหมือนเดิม แต่มีแรงตื่นไปทำเพลงจะเพลงดังมีแรงออกไปมุกมานะต่อ อยากให้กล้องแคบเข้าไปหน้าเลยเมื่อกี้ ก็ถ่ายไปจนได้ แต่ประโยชน์อย่างหนึ่งของแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ ใช่ครับ อีกอย่างหนึงก็จะเพิ่มเรื่องของความจำของเราได้นะครับ แล้วก็จะทำให้การตัดสินใจของเราดีขึ้น ผมว่ามันก็เป็นชีวิตของทุกๆ คน แล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบพี่ๆ ทุกคนเลยเนาะ พี่ๆ ก็เป็นแบบเหมือนเป็นคนบริหารทำงานต้องใช้ความคิดต้องตัดสินใจเองในแต่ละวันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดก็อาจจะทำให้การตัดสินใจตรงเนี้ยมันเฉียบได้มากขึ้น แล้วก็เหมาะกับทุกคนนะครับที่ใช้แบบสมองในทุกๆ วันเลย เขาเขียนด้านข้างจริงๆว่าดื่มง่ายเมื่อแช่เย็นหรืออุ่นให้ร้อน มีอยู่นะ เพิ่มรสชาติให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น ดีช่วงนี้อุ่นนมให้ลูกก็จะได้อุ่นแบรนด์ซุปไก่สกัดกินด้วยตัวเองด้วย ครับ ใครที่อกหักนะครับอยากจะประชดแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเลิกดื่มเหล้านะครับคุณจะได้ของเหลวที่มีสีใกล้เคียงกับสุรา ดูเหมือนคุณกำลังเสียอกเสียใจ แต่เมื่อคุณดื่มแบรนด์เข้าไปเอาแบรนด์เนี่ยเทแทนเหล้าแล้วดื่มนะครับเกิดวุฒิปัญญาคุณจะมองเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตคนเรามันไม่ได้แค่นี้ ดราม่ามาก ผมขออนุญาตลองฮันนี่บอมได้ไหมครับอันนี้เหมือนจะเป็นสำหรับน้องๆหนูๆจูเนียร์สมชื่อฮันนี่บอมโอเคครับ หวาน ใช้คำว่าผมชอบแล้วกัน หวาน เฮ้ยสูตรกลมกรอบกินง่าย ครับ กินง่ายครับ กินง่าย เพราะเขาเพิ่งปรับสูตรใหม่ใช่ไหมฮะ พอปรับสูตรถ้าได้กินเปรียบเทียบมันมีความแตกต่างนะคุณ พี่วุฒิครับ ครับ อย่างตัวฮันนี่บอมตัวเนี้ยครับ คือเราใช้ตัว เราใช้เบสซุปไก่เหมือนกัน ก็คือตัวต้นตำรับ ใช่ครับ แล้วก็มาเติมน้ำผึ้งลงไป ใช่อาจจะมาทำให้เหมาะสมตามรสชาติที่เราต้องการ แต่ว่าคุณค่าของซุปไก่มีเทียบเท่าเดิมเลย เพราะฉะนั้นทานทุกวันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราทานแค่วันแรกนะครับเราก็จะเห็นผลแล้วนะครับสารคาโนซีนก็จะทำงานทันที แต่ถ้าเราทานทุกๆวันเนี่ยก็จะยิ่งเห็นผลเข้าไปใหญ่ แล้วก็หาซื้อได้นะครับทุกที่เลยนะครับร้านค้าใกล้บ้านของเราเนี่ยมีแน่นอนแบรนด์ซุปไก่สกัดครับฝากด้วยครับผม เอ้ยคลิปตัวนี้ออนเมื่อไหร่อ่ะ 25 ธันวาคม อ้าวปลายปีคุณรู้กันอยู่แล้วเนาะ อาจจะซื้ออะไรให้ผู้ใหญ่ ติดไม้ติด ง่ายๆ มื เล อย ผู้ใหญ่ จัดไปครับ อ้าว ท้ายแล้วต้องขอบคุณคนนี้ก่อนเลยอย่างพี่อู๊ดนะ พี่อู๊ดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่ วัน อู๊ นี้ ดครับ ที่ ครั พา บ ตัว ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ครับผมครับ ได้ประโยชน์มากเลยครับ แล้วก็กล้าพูดได้เลยว่ามันคือไก่แบบ ต้ม ไก่จริง ๆ ต้ม แล้วก็สกัด ไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรไม่ได้แบบบ้านผมใส่เกากี้แต่ไม่มีนะ ของเขาดีอยู่แล้วจริง ๆ อันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ ผม พี่อู๊ด ยินดีครับผม ไปเผื่อได้มาเยือนใหม่นะฮะ ได้ แต่อีกคนที่ต้องขอบคุณวันนี้นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆเช่นกันครับ ไม่เคยเห็นแบรนด์ซุปไก่สกัดเยอะขนาดนี้มา ในชีวิตเลยครับ กระดาษเป็นพรีเซนเตอร์มาแล้วด้วยนะ ใช่ครับเป็นโอ้โหเป็นล้านๆขวดเลยวันนี้ก็สนุกมากครับผม ครับผม อ้าวครบเนาะเรียบร้อย ทิ้งท้ายสโลแกนพีเอสไหมฮะของแบรนด์ ผิดหวังจากแฟนดื่มแบรนด์ดีกว่าครับ เฮ้ย ส่งไปให้ทีมแมนยูเขาดื่มบ้างไหม เขาเหมือนแบบเขาเล่นบอลไม่ใช่ ชื่อนะ ไม่ใช่หัวเท่าไหร่นะ อันนั้นไม่ใช่ผิดหวังจากแฟน อันนั้นแฟนๆผิดหวัง อ๋อ อ๋อ